สบายดีพ่อแม่พี่น้องหรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมช่อง KS Channel เช้ามื้อนี้ก็ฝนตกแหงเนาะฝนตกลิ้นเมื่อคืนเลยคือสิบ่ได้ไปใส่เนาะคือสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็คือสิบ่ได้ว่าฝนตกแหงอากาศเย็นเย็นเป็นใจดีมั้ยไปอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ภูอยู่ผาเส้นเก้าเส้นเคยมื้อนี้ฝนตกแหงหลายคือสิบ่ได้ไปเวียกบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะคือสิพักเวียกมื้อนี้ไปหาปูหาปลาก็คือสิบ่ได้เด้ก็ย่านได้อยู่ที่พักอยู่แคมป์คือเก่าฝนตกแหงมื้อนี้นะแหงหลาย ตกลิ้นเมื่อคืนเลยพี่น้องอากาศเย็นดีมั้งฝนตกฝนตกไอ้น้องเพิ่นก็บ่ได้ไปเวียกพากันลิ้นไผกูเข้าลิ้น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้มื้อฝนตกแหงคลิปนี้ EP นี้ถ้าท่านผู้ชมหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเห็นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อถ้าได้ชมได้เบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้มันนี่ก็ฝนตกบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็อยู่ภูอยู่ผาอยู่ป่าอยู่ดงเช่นเก่าเช่นเคยน่ะไอ้น้องบ่ได้ไปเวียกฝนตกแหงพากันลิ้นไผกูเข้าตกแหงตกตั้งแต่เมื่อคืนที่มาฮอดมื้อนี้สำหรับ EP นี้คลิปนี้ก็จะลาพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้นี่ตกแหงอยู่พี่น้องแหงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ให้เบิ่งให้ชมอีกสำหรับคลิปนี้สบายดี